วัสดีครับแล้ววันนี้อยู่กับช่อง Butter Station นะครับวันนี้ไม่ได้มาทำขนมนะครับเพื่อนๆวันนี้จะมาทำอ่อมหมูครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเอาเป็นแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องยากมีอะไรแล้วก็จัดไปเลยที่บ้านเรานะครับส่วนผสมนะครับก็จะมีหมูนะครับแล้วก็หมักอันนี้หมักกับตะไคร้นะครับเราสับตะไคร้แล้วก็หมักกับหมูนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นผักนะครับมีพริกซอยหอมซอยแล้วก็กระเทียมซอยนะครับแล้วก็จะมีหัวหอมนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยเราก็ตั้งน้ำก่อนใส่กระทะหรือใส่หม้อก็ได้นะแล้วก็ใส่หมูลงไปที่เราหมักไว้แล้วก็คั่วเขาเรียกว่าคั่วลักษณะนี้เขาเรียกว่าคั่วนะครับพอให้เนื้อสุกนะครับไฟอ่อนๆกลางๆไปเรื่อยๆอันนี้แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อของเราจะสุกนะครับอันนี้แล้วเดี๋ยวพอสุกเนื้อสุกเดี๋ยวมันสุกครับมันสุกนี้น้ำซุปก็จะเรียกว่าเป็นน้ำสต๊อกนะครับน้ำสต๊อกไก่แล้วก็ต้มน้ำกระดูกนะครับเรียกว่าน้ำสต๊อกนะครับแล้วก็เก็บไว้เอาสามารถที่จะมาทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับก็จะมีหอมกระเทียมลงไปก่อนที่มันสุกยากนะครับเราก็ใส่ลงไปก่อนแต่พวกผักพวกนี้เราใส่ทีหลังนะครับสูตรทำกินเองที่บ้านนะครับไม่ต้องอะไรมากครับมีอะไรเราก็ใส่ไปอันนี้เราก็เติมนะครับน้ำตาลอันนี้ก็จะเป็นซอสนะครับซอสปรุงรสอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาครับใส่น้ำปลาลงไปก็ตามความชอบนะครับใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยเยอะครับแล้วก็ทำให้เข้ากันแล้วก็มาชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติถูกใจเราไหมถ้ารสชาติยังไม่ถูกใจเราก็เพิ่มในส่วนเครื่องปรุงลงไปได้อีกนะครับจากที่รสชาติถูกใจเราแล้วเราก็เติมผักลงไปเลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการทำเราก็แค่เติมผักลงไปนะครับเรียบร้อยก็จะเป็นอ่อมไก่แบบแห้งๆนะครับไม่ต้องมีน้ำเยอะนะครับ